สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายน้ำโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำหอยแมลงภู่ผัดโหระพามาฝากนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับรสชาติหอมอร่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับเป็นหอยแมลงภู่นะครับโจ๊กใช้แบบที่เขาต้มล้างแกะไว้เรียบร้อยนะครับสำเร็จรูปนะครับใบโหระพานะครับน้ำมันสำหรับผัดซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายนะครับพริกชี้ฟ้าแดงนะครับอันนี้จะเป็นกระเทียมแล้วก็พริกจินดาโขลกรวมกันนะครับน้ำมันหอยนะครับแล้วก็น้ำล้างครกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับส่วนผสมมีเท่านี้ครับอันดับแรกใส่น้ำมันนะครับตั้งจนร้อนนะครับตามด้วยเครื่องผัดนะครับนั่นก็คือกระเทียมแล้วก็พริกที่โขลกเอาไว้นะครับเอาลงไปผัดจนหอมก่อนนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับนี่นะครับจากนั้นนะครับใส่หอยแมลงภู่ลงไปเลยนะครับหอยแมลงภู่อันนี้เราจะใช้แบบที่เขาแกะลวกก็คือต้มไว้เรียบร้อยนะครับจนสุกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเอาลงไปผัดนะครับผัดจนเริ่มหอมก่อนนะครับจากนั้นเหยาะน้ำล้างครกเล็กน้อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับน้ำมันหอยครับตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับน้ำปลาซีอิ๊วขาวครับแล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับเมนูนี้อย่าผัดนานเกินไปนะครับใช้ไฟแรงๆรีบๆผัดนะครับเพราะว่าหอยเนี่ยยิ่งผัดนานน้ำจะยิ่งออกมาเยอะนะครับโรยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับนี่นะครับจากนั้นนะครับโรยใบโหระพาได้เลยนะครับเวลาที่เราผัดแล้วเราใส่ใบโหระพาลงไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะหดลงไปอีกนิดนึงนะครับฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะดูเยอะเกินไปนะครับนี่นะครับจะออกเหลือประมาณนี้นะครับใช้ไฟแรงๆนะครับผัดเมนูนี้ครับจะได้ออกมาแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหอยแมลงภู่ผัดโหระพานะครับเมนูหอมๆง่ายๆทำอร่อยๆนะครับถ้าใครอยากทำเมนูนี้นะครับสามารถเอาส่วนผสมและวิธีทำที่โจเขียนให้ในวิดีโอนะครับแล้วก็ทำตามโจได้เลยนะครับถ้าใครอ่านไม่ทันนะครับโจเขียนให้ใต้คลิปด้วยนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับใครอยากให้โจทำเมนูอะไรนะครับหรือวิธีทำของเมนูไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมวันนี้โจต้องไปแล้วสวัสดีครับ